like there's no tomorrow. สวัสดีครับผมณัฐพลจากบริษัท VI Precision ครับผมจะมาแนะนำเครื่องมือวัดที่ใช้ในการตรวจสอบชิ้นงานนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับชื่อว่า Pinnacle Plus เรามาดูโมเดลสเปคของเจ้า Pinnacle Plus นะครับว่ามีอะไรบ้างครับสเตทไซส์นะครับแกน X จะอยู่ที่250มิลลิเมตรนะครับแกน Y จะอยู่ที่150มิลลิเมตรแกน Z จะอยู่ที่50มิลลิเมตรนะครับมอเตอร์ไดร์นะครับแกน XY นะครับจะใช้เป็น frictionless linear motor นะครับแกน Z จะใช้เป็น DC servo motor สำหรับ scale resolution นะครับแกน XY นะครับจะใช้ความละเอียดที่50นาโนแล้วก็แกน Z 20นาโนนะครับ optic image นะครับจะใช้เป็นแบบ single magnification นะครับความละเอียดของกล้องอยู่ที่ 5.0 เมกะพิกเซลสำหรับเครื่อง Pinnacle Plus นะครับ accuracy จะอยู่ที่1ไมครอนนะครับสำหรับแกน X Y แล้วก็แกน Z สำหรับข้อดีของเครื่อง Pinnacle Plus นะครับจะให้ผลการวัดที่มีความแม่นยำนะครับชิ้นงานที่มีความเล็กแล้วก็ได้ความรวดเร็วในการวัดนะครับแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์มีความยืดหยุ่นสูงนะครับสามารถดีไซน์โปรแกรมวัดให้เหมาะสมกับชิ้นงานที่หลากหลายของแต่ละตัวชิ้นงานนะครับสำหรับเครื่อง Pinnacle Plus นะครับก็จะมีตัว Digital I/O นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโรบอทหรือว่าตัวฟิกเจอร์นะครับใช้เพื่อโหลดงานเข้าออกนะครับเพื่อให้มีความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วในการวัดงานนะครับสำหรับชิ้นงานที่เหมาะที่จะวัดกับเครื่อง Pinnacle Plus นี่ครับก็คือเป็นงานชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับชิ้นส่วนเล็กๆหรือว่างานชิ้นส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ต้องการวัดที่ต้องการความวัดที่แม่นยำก่อนที่จะไปประกอบเป็นตัวโปรดักต์ต่างๆนะครับต่อไปเราจะมาดูการทำงานของเครื่อง Pinnacle Plus นะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับชิ้นส่วนตัวอย่างนี้ครับจะเป็นชิ้นส่วนของ lead frame นะครับที่เราจะใช้วัดก็คือเราจะวัดเป็นตัวสล็อตของ lead frame นะครับ1ตัวเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันครับอันนี้ก็วัดเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณ100กว่า point data ที่เราได้นะครับเราสามารถ export ออกไปเป็นไฟล์ text หรือว่าไฟล์ Excel ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อที่บริษัท VI Precision ได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับ